ณผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ระหว่างสายน้ำแห่งอารยธรรมโบราณบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสดินแดนที่ถูกขนานนามว่าอู่อารยธรรมของมนุษยชาติเป็นถิ่นกำเนิดของอารยธรรมเมโสโปเตเมียที่เจริญรุ่งเรืองมายาวนานกว่า 7,000 ปีก่อนจะค่อยๆสูญสลายไปตามกาลเวลาดินแดนแห่งพระจันทร์เสี้ยวที่ไม่เพียงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเกษตรกรรมการประดิษฐ์ตัวอักษรและระบบกฎหมายเป็นครั้งแรกของโลกแต่ยังเป็นแหล่งที่หลอมรวมศาสตร์และศิลป์ของ6อาณาจักรยิ่งใหญ่ที่ต่างผลัดกันขึ้นมาปกครองและร่วมกันสร้างรากฐานอารยธรรมที่ส่งต่อความรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันในคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนย้อนรอยประวัติศาสตร์อันยาวนานสำรวจความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรโบราณที่เคยรุ่งเรืองบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ตั้งแต่ชาวซูเมเรียนผู้สร้างอักษรลิมคนแรกของโลกจนถึงชาวคาลเดียนผู้วางรากฐานดาราศาสตร์กันครับเมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อนคริสตกาลชาวซูเมเรียนได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณตอนใต้ของลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสตั้งชุมชนที่เรียกว่าซูเมอร์มีลักษณะการปกครองแบบนครรัฐโดยมีเมืองอูรุกเป็นเมืองหลวงซึ่งถือเป็นนครแห่งแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติอูรุกยังมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอิเร็กคำนี้เป็นที่มาของชื่อประเทศอิรักหรือดินแดนเมโสโปเตเมียในปัจจุบันอย่างไรก็ตามมีนักประวัติศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่านครแห่งแรกของโลกคือเอริดูซึ่งมีเทพประจำเมืองคือเอนคิเทพแห่งสายน้ำนอกจากนี้ยังมีเมืองสำคัญอื่นๆในนครรัฐซูเมอร์อาทิลากัสเมืองที่อุดมสมบูรณ์จนได้รับฉายาว่าสวนแห่งทวยเทพโดยในปี 2023 นักวรรณคดีได้ค้นพบซากโครงสร้างโบราณที่เมืองลากัสซึ่งสันนิษฐานว่าอาจเคยเป็นร้านขายเหล้าโบราณเมืองอูเป็นอีกเมืองสำคัญที่เชื่อว่าเป็นบ้านเกิดของอับราฮัมบุคคลสำคัญที่ปรากฏในคัมภีร์ของ3ศาสนาที่นับถือพระเจ้าองค์เดียวได้แก่ยูดาห์คริสต์และอิสลามและนิปปูเมืองที่สถิตของเอนลิววายุเทพในความเชื่อของชาวซูเมเรียนชาวซูเมเรียนเป็นผู้คิดค้นสิ่งสำคัญหลายอย่างครับได้แก่อักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรลิมตัวอักษรที่เก่าแก่ที่สุดในโลกและเป็นต้นกำเนิดของอักษรชนิดอื่นๆมหากาพย์กิลกาเมชวรรณคดีที่เก่าแก่ที่สุดของโลกที่จารึกด้วยอักษรคูนิฟอร์มซิกกูรัตวิหารสำหรับบูชาเทพเจ้าหินตราประทับที่เปรียบเสมือนลายเซ็นแสดงความเป็นเจ้าของทรัพย์สินชามขอบโค้งภาชนะสำหรับตวงเมล็ดข้าวหรือธัญพืชซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของถ้วยชามที่ใช้ในปัจจุบันประมาณ 2,300 ปีก่อนคริสตกาลซากอนได้พิชิตนครรัฐต่างๆในซูเมอร์และสถาปนาจักรวรรดิอาคาเดียนซึ่งถือเป็นจักรวรรดิแห่งแรกของโลกโดยมีเมืองอาร์เคดเป็นเมืองหลวงพระเจ้าซากอนได้พัฒนาอาคาเดียนจนมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่อ่าวเปอร์เซียคูเวตอิรักจอร์แดนซีเรียเลบานอนไปจนถึงเอเชียไมเนอร์ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและไซปรัสเพื่อรองรับการขยายตัวของอาณาจักรพระองค์จึงสั่งให้สร้างเครือข่ายถนนเชื่อมโยงดินแดนต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกทั้งด้านการค้าและการทหารนอกจากนี้ชาวอาคาเดียนยังได้คิดค้นระบบไปรษณีย์โบราณโดยจารึกจดหมายลงบนแผ่นดินเหนียวด้วยอักษรคูนิฟอร์มแล้วห่อหุ้มด้วยดินเหนียวอีกชั้นที่สลักชื่อและที่อยู่ของผู้รับพร้อมประทับตราประจำตัวของผู้ส่งซึ่งช่วยป้องกันการเสียหายของเนื้อความภายในได้เป็นอย่างดีพระเจ้าซากอนได้ส่งชาวอาคาเดียนไปปกครองดินแดนต่างๆภายในจักรวรรดิและแต่งตั้งพระราชธิดาของพระองค์เอนเฮดูอันนาเป็นนักบวชหญิงผู้รับใช้เทพีอินันนาที่เมืองอูเอนเฮดูอันนาได้ประพันธ์บทกวีและเพลงสวดสรรเสริญเทพีอินันนาจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นกวีคนแรกของโลกในรัชสมัยของจักรพรรดินารามซินพระนัดดาของจักรพรรดิซากอนพระองค์ได้ขยายอาณาเขตไปจนถึงอียิปต์ชัยชนะอันยิ่งใหญ่นี้ทำให้จักรพรรดินารามซินได้รับการยกย่องเสมือนเป็นเทพเจ้าและมีการสร้างวิหารเพื่อบูชาพระองค์ราว 1,700 ปีก่อนคริสตกาลชาวอมอไรต์ที่อาศัยอยู่ทางทิศตะวันตกของจักรวรรดิอาคาเดียนได้เข้าพิชิตดินแดนซูเมอร์และอาคาเดียนภายใต้การนำของฮัมมูราบีพระเจ้าฮัมมูราบีได้สถาปนาจักรวรรดิบาบิโลเนียโดยมีบาบิโลนเป็นเมืองหลวงเพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสังคมพระเจ้าฮัมมูราบีจึงได้บัญญัติกฎหมายขึ้นใช้ในดินแดนเมโสโปเตเมียเรียกว่าประมวลกฎหมายฮัมมูราบีซึ่งมีการลงโทษโดยใช้หลักการตาต่อตาฟันต่อฟัน
บาบิโลนยังมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าชีนาซึ่งปรากฏในพระคัมภีร์ไบเบิลหนังสือปฐมกาลที่กล่าวว่าในอดีตมนุษย์เคยพูดภาษาเดียวกันและได้ตั้งถิ่นฐานที่ชีนามนุษย์ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างหอคอยบาเบลสิ่งก่อสร้างที่สูงเทียมฟ้าเมื่อพระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรเห็นก็บันดาลให้มนุษย์พูดภาษาที่แตกต่างกันจึงไม่สามารถสื่อสารกันได้อย่างเข้าใจทำให้การสร้างหอคอยต้องยุติลงเรื่องราวดังกล่าวเชื่อกันว่าได้แรงบันดาลใจมาจากหอคอยทางเหนือของวิหารบูชาเทพมาดุกที่ชาวบาบิโลนเรียกว่าบับอีลูซึ่งมีความหมายว่าประตูเทวะหลังจากการสวรรคตของพระเจ้าฮัมมูราบีซัมซูอิลูนาโอรสของพระองค์ที่ขึ้นครองราชย์ต่อกลับไม่สามารถสานต่อเจตนารมณ์ของพระบิดาได้ทำให้บาบิโลเนียตกเป็นเป้าโจมตีของชาวฮิตไทต์และชาวอัสซีเรียนในที่สุดมูซิลลีกษัตริย์แห่งฮิตไทต์ก็สามารถพิชิตบาบิโลเนียได้สำเร็จเมื่อประมาณ 1,600 ปีก่อนคริสตกาลศูนย์กลางของจักรวรรดิฮิตไทต์ไม่ได้อยู่ในเมโสโปเตเมียเหมือนเมืองหลวงของอาณาจักรก่อนหน้าอย่างอูรุกอักเคตหรือบาบิโลนแต่ตั้งอยู่ที่เมืองฮัตตุซาหรือปัจจุบันคือเมืองโบกัสคอยในประเทศตุรกีจักรวรรดิฮิตไทต์มีพื้นที่ครอบคลุมตั้งแต่บริเวณทะเลดำอนาโตเลียไปจนถึงดินแดนเมโสโปเตเมียชาวฮิตไทต์เป็นชนชาติแรกที่นำเหล็กมาผลิตเป็นอาวุธทำให้กลายเป็นนักรบที่ไร้พ่ายและสามารถขยายดินแดนได้อย่างกว้างขวางนอกจากนี้ยังเป็นชนชาติแรกที่มีระบบการปกครองแบบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญต่อมาเมื่อฮิตไทต์อ่อนแอลงบาบิโลนก็ถูกพิชิตโดยชาวแคสไซต์ชนชาติที่อาศัยอยู่บริเวณเทือกเขาซากรอสจึงเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิบาบิโลเนียอันเกรียงไกรในช่วงที่จักรวรรดิบาบิโลเนียเข้าสู่ยุคเสื่อมถอยชาวอัสซีเรียนได้แผ่ขยายอำนาจและพิชิตอาณาจักรต่างๆในตะวันออกกลางรวมทั้งฮิตไทต์และอียิปต์จนกระทั่งประมาณ 1,200 ปีก่อนคริสตกาลตูคุนตินินูตากษัตริย์แห่งชาวอัสซีเรียก็สามารถพิชิตกรุงบาบิโลนได้สำเร็จศูนย์กลางของจักรวรรดิอัสซีเรียอยู่ที่เมืองอัชชูซึ่งตามคัมภีร์ไบเบิลหนังสือปฐมกาลได้ระบุว่าเชมบุตรชายคนหนึ่งของโนอาห์มีทายาทคนหนึ่งชื่ออัชชูซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเมืองอัชชูเมืองสำคัญอื่นๆในอัสซีเรียได้แก่นิเนเวเมืองที่ประทับของอิสตาเทพีแห่งความรักและสงครามซึ่งเทียบเท่ากับเทพีอินันนาในวัฒนธรรมซูเมอร์นิเนเวยังเป็นที่ตั้งของห้องสมุดหลวงของพระเจ้าอัชชูบานีปาวหรือที่รู้จักในชื่อห้องสมุดนิเนเวซึ่งรวบรวมแผ่นจารึกดินเหนียวมากมายรวมถึงมหากาพย์กิลกาเมสอีกเมืองหนึ่งคือนิมรุตที่เคยเต็มไปด้วยโบราณสถานและโบราณวัตถุล้ำค่าแต่น่าเศร้าที่ในปี 2015 สมบัติทางวัฒนธรรมเหล่านี้ถูกกลุ่มไอซิสทำลายจนเหลือเพียงเศษซากชาวอัสซีเรียนยังเป็นนักรบที่มีความสามารถสูงกองทัพอัสซีเรียประกอบไปด้วยพลทหารราบพลธนูพลหอกและสารถีขับรถม้าพวกเขายังเป็นผู้ประดิษฐ์ล้อรถสำหรับรถม้าศึกเทคนิคการใช้ทองแดงผลิตอาวุธศิลปะการแกะสลักลวดลายอันวิจิตรบนแผ่นหินกระดูกและงาช้างระบบเลขฐาน60ที่ใช้ในการนับเวลาและคำนวณวงกลมและเลนส์นิมรุตกล้องโทรทัศน์รุ่นแรกของโลกที่ใช้สังเกตปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เมื่อเวลาผ่านไปนักรบอัสซีเรียนผู้เคยไร้เทียมทานกลับอ่อนแอลงเรื่อยๆจนกระทั่งพ่ายแพ้ให้กับชาวมีเดียนชาวไซเทียนและชาวคาวเดียนในที่สุดเมืองนิเนเวก็ถูกยึดครองเมื่อประมาณ612ปีก่อนคริสตกาลชาวคาวเดียนได้ฟื้นฟูนครบาบิโลนขึ้นมาใหม่หรือที่รู้จักกันในชื่ออาณาจักรบาบิโลนใหม่โดยมีพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่2เป็นกษัตริย์สิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นคือสวนลอยแห่งกรุงบาบิโลนที่เชื่อกันว่าพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่2โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อพระนางอามิทิสพระชายาชาวมีเดียนที่คิดถึงบ้านเกิดอันเขียวขจีสวนลอยบาบิโลนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณอย่างไรก็ตามน่าสนใจว่านักโบราณคดียังไม่พบหลักฐานการมีอยู่จริงของสวนลอยดังกล่าวจึงยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้อีกสิ่งก่อสร้างสำคัญคือประตูอิสตาประตูทางเข้านครบาบิโลนที่วิจิตรงดงามด้วยหินสีฟ้าและประดับด้วยรูปสลักสัตว์ต่างๆทั้งกระทิงสิงโตและมังกรนอกจากงานสถาปัตยกรรมชาวคาวเดียนอย่างเชี่ยวชาญในการสังเกตดวงดาวและปรากฏการณ์บนท้องฟ้าพวกเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อชะตาชีวิตของมนุษย์จึงเป็นต้นกำเนิดของทั้งดาราศาสตร์และโหราศาสตร์
แต่เมื่อสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่2กษัตริย์องค์ต่อๆมากลับอ่อนแอลงจนในที่สุดพระเจ้าไซรัสมหาราชแห่งเปอร์เซียสามารถพิชิตกรุงบาบิโลนได้สำเร็จเมื่อ539ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรเมโสโปเตเมียอันเกรียงไกรที่เคยรุ่งเรืองมายาวนานกว่า 4,500 ปีก็ถึงกาลอวสานแต่มรดกทางอารยธรรมของดินแดนพระจันทร์เสี้ยวยังคงหลอมรวมและส่งต่อมาจนถึงสังคมมนุษย์ในปัจจุบันสำหรับคนที่ต้องตื่นเช้าทำงานหนักเจอกับความกดดันจนร่างกายเริ่มล้าผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับนี่เลย Dip CBD ตัวช่วยที่ทำให้การนอนของผมดีขึ้นมากเขาช่วยทั้งเรื่องของความผ่อนคลายลดปวดเมื่อยและทำให้หลับลึกจริงๆครับบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องพกติดกระเป๋าในช่วงนี้เลยใครอยากสนับสนุนผมลองสั่งไปใช้ดูครับสั่งง่ายๆแค่แอดไลน์สแกน QR Code นี้หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ